น้องลองหมุนอีกทีวิตัวอะไรอ่ะสิงโตอันนี้ขอระบายได้ไหมนี่ขอระบายหน่อยอะไรอ่ะม้าโอ้มีหลายตัวเลยนะเนี่ยให้น้องนี่อะไรเห็นไหมคะคือตอนนี้เราอยู่ในที่เหมือนกับว่ามันสว่างเนาะถ้าเราอยู่ในที่มืดๆก็จะเป็นรูปอันนี้เป็นเชอร์รี่อันนี้อะไรอ่ะองุ่นสวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่องปาวานและน้องทะเลแฟมิลี่นะคะวันนี้เราจะมารีวิวอะไรเอ่ยกล่องอะไรคะอันนี้เป็นเหมือนโต๊ะวาดรูปนะคะโต๊ะวาดรูปที่มันเหมือนกับว่ามีแบบใส่ตัวการ์ตูนแล้วก็ให้เด็กๆวาดตามตรงโต๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้เราซื้อมาที่ร้านนายอินนะคะร้านหนังสือนายอินเด็กๆไปช้อปปิ้งกันได้นะคะเท่มีอะไรกันบ้างดีใจจังเลยมีอะไรกันบ้างอ๋อหน้านี้นะดูว้าวมีอะไรบ้างตอนแรกอันนี้ก็คือเหมือนเป็นปากกาเมจิกเนาะเป็นสีอันนี้เป็นสมุดวาดวาดอันนี้เป็นเหมือนโต๊ะไว้บอร์ดนะคะแล้วก็มีขาโต๊ะมาให้นะคะน้องๆมีขาโต๊ะมาให้เดี๋ยวเราใส่กันดูก่อนแม่ลองใส่ให้ก่อนนะอันนี้มี4 ขาแม่ลองใส่นะเขามีที่ลงมาให้นี่ได้โต๊ะแล้วก็ใส่หัวหัวเป็นรูปอะไรเนี่ยยีราฟเหรอใช่เหรอนี่หัวรูปอะไรคะน้องลองดูซิตัวอะไรเอ่ยยีราฟยีราฟเป็นสีฟ้าไดโนเสาร์น้องบอกไดโนเสาร์ปึ๊กใส่เข้าไปนี่ปึ๊กเลยการแลกดินเหรออันนี้อะไรอ๋อนี่เป็นแผ่นนะคะที่เขามีให้เป็นสีแดงสีส้มสีเขียวเหมือนเอาไว้แบบว่าใส่ตรงเนี้ยเขาอะแล้วก็ส่องออกมาที่ตัวกระดานไว้บอร์ดนะคะก็จะเป็นรูปอันนี้เป็นนี่แม่แอบเห็นเป็นผลไม้อันนี้เป็นเหมือนยานพาหนะรถเรือจรวดเนี่ยลูกสีแดงเป็นอะไรคะลูกอ๋ออันนี้เป็นสัตว์ใช่อันนี้เป็นเขาใส่ปากอย่างนี้เหรอลูกใช่เขาใส่ปากแบบนี้แล้วก็จะมีไฟออกมาเหรอตอนนี้น้องประวานก็ใส่แผ่นอย่างนี้เข้าไปแล้วนะคะเป็นรูปอะไรคะประวานผลไม้อย่างอันนี้รูปอะไรคะรูปสวนสัตว์เปิดแล้วนะแม่ต้องเปิดแล้วนะนี่ไงใช่ไหมอ่ะลองหมุนนี่ไงเห็นไหมคะคือตอนนี้เราอยู่ในที่เหมือนกับว่ามันสว่างเนาะถ้าเราอยู่ในที่มืดๆก็จะเป็นรูปอันนี้เป็นเชอร์รี่อันนี้อะไรอ่ะองุ่นแมวแกะอันนี้รูปอะไรน้องทะเลเห็นไหมแมวแกะสีแล้วนะรูปอะไรครับส้มน้องลองหมุนดูไหนแม่ลองเปลี่ยนเป็นรูปสัตว์ดูอ๋อนี่มันถอดมาเป็นแผ่นนี่สัตว์ลองใส่สัตว์แล้วนะเฮ้ยลูกช้างแล้วกดตัวไหนนี่ไงน้องหมุนสีแดงนี่ตัวอะไรครับยีราฟน้องลองหมุนอีกทีวิตัวอะไรอ่ะสิงโตอันนี้ขอระบายได้ไหมอันนี้ขอระบายหน่อยม้าโอ้มีหลายตัวเลยนะเนี่ยให้น้องนี่อะไรให้พี่ระบายสีก่อนนะประวานเอารูปอะไรลูกลูก
ยีราฟ ยีราฟเหรอไม่หากันนะนี่สิงโตช้างยีราฟ อะไรให้พี่ระบาย อันนี้เราอยู่ในที่สว่างมันก็จะเป็นไม่ค่อยชัดน้องเห็นเหรอประวานเห็นเหรอลูก เห็น อ๋อมันเงยอย่างนี้ได้อ๋อนี่ประวานลองระบายดูก่อนนะ ใช่ อ๋อเขาให้เขียนตามแบบนี้เหรอคะลูก ใช่ใช่เพื่อน อ๋อเขียนแบบนี้ หามันอยู่ไหนแม่หามันอยู่ไหน นี่ไงหาง แต่นี่ตอนนี้มันสว่างอยู่หนูอาจจะมองไม่ค่อยชัดอ๋อเขาวาดแบบนี้เหรอคะอุ๊ยมันมีเสียงเพลงด้วยอะประวานใช่น้องร้องเพลงหัวนี่นะคะ เด็กๆเห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้เป็นยีราฟออกมา แต่จริงๆตอนนี้คือเราถ่ายตอนที่มันสว่างอยู่ ถ้าเกิดถ่ายในห้องมืดๆแล้วมีไฟออกมาก็จะเห็นเป็นตัวยีราฟแล้วเวลาลบยังไงคะนี่เขามีแปรงมาให้ด้วยนะ มีแปรงลบกระดานลบอย่างนี้ใส่น้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็จะลบได้ง่ายเลยใช่อย่างเงี้ยหายหมดเลย ดูน้องน้องเต้นช้างทาระบายอ่ะมันหนูจะวาดตามันสีดำวาดตามันสีดำตาระบายอ่ะ น้องจะระบาย เดี๋ยว แล้วน้องรอ พี่จะใกล้เสร็จ ดี๋ยวนะครับพี่แล้วจะใกล้เสร็จแล้วครับ เอาสีด โอเคเสร็จแล้วครับ นี่ของพี่ปาวานเสร็จแล้วดูยีราฟดูพี่ปาวานเสร็จแล้วนะคะน้องๆเป็นจินตนาการของเด็กเขานะคะว่าจะออกมาเป็นสีอะไรบ้างเขาก็จินตนาการของเขาว่าเป็นแบบนี้โอเคน้องของน้องเป็นตัวอะไรครับ ำเป็นตัวติดโต สิงโตนะนี่เขาก็มีที่ลบมาให้นะ แต่ว่ายังไม่ลบดีกว่าเอาสิงโตให้น้องนะอันนี้มันปรับได้ไหมปรับไม่ได้นี่นะแม่ลบก่อนนะ เทลุกเลย โอเคลบแล้วนะน้องก็เป็นรูปลายสิงโตสิงโตมาแล้วขามาแล้วประมาณขามาแล้วหัวมาแล้วครับลูกตามาแล้วโอ้โหสิงโตของน้องเสร็จแล้วเหรอครับเสร็จยังครับ มันจะเอาเจอดาว สิงโตของน้องเสร็จแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะคะ แต่จะเอาเจอดาวเด็กก็เล่นได้นะ ใช่เด็กก็เล่นได้ เอาเจอดาว เดี๋ยวเอาเสือดาวให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เรา3คนก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องปาวานและน้องทะเลแฟมิลี่นะคะ ได้ไหม เดี๋ยวเราให้เด็กๆมาเล่นกันต่อนะคะ ให้เขาจินตนาการของเขาว่าเขาอยากวาดรูปอะไรระบายสีอะไร น้องๆไปหาซื้อกันได้นะคะ ที่ร้านนายอินนะคะเลย
ายบายกันเลยลูกบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องทะเลบ๊ายบายครับ